เช้าวันที่ 20 สิงหาคมที่ลานจอดกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานีพิธีปิดการฝึกผสมไทยจีนจบลงแบบเงียบมากไม่มีตารางคะแนนไม่มีใครแถลงว่าใครล็อกเป้าใครได้กี่ครั้งมีแค่ประโยคสั้นๆจากฝั่งจีนว่าภารกิจตามแผนทั้งหมดทำได้ครบถ้วนแล้วเครื่องบินก็ทยอยติดเครื่องกลับบ้านคือถ้ามองผิวเผินเนี่ยมันก็เหมือนงานฝึกประจำปีธรรมดาแต่พอไล่ดูว่าฝ่ายโน้นขนอะไรมาบ้างแล้วฝั่งเราปิดสวิตช์อะไรไปบ้างคุณผู้ชมจะเห็นทันทีว่า 12 วันที่ผ่านมาไม่ใช่การบินเล่นกันเฉยๆมันคือการที่แขกเอาของแพงที่สุดในบ้านมากางให้ดูแล้วเจ้าบ้านก็ยิ้มรับพร้อมกับล็อกตู้เซฟไว้แน่นหนาส่วนคำถามที่ค้างกันเลยว่าตกลงจีนได้อะไรกลับไปบ้างวันนี้พอมีคำตอบให้ฟังแล้วครับเริ่มจากตัวคำแถลงปิดการฝึกก่อนสื่อกองทัพจีนรายงานว่าทั้งสองฝ่ายปฏิบัติภารกิจตามแผนได้สำเร็จครบทุกหัวข้อและมีการนั่งคุยแลกเปลี่ยนกันเพิ่มในเรื่องการฝึกกำลังพลกับเรื่องการใช้อากาศยานไร้คนขับอันหลังนี่แหละคือของใหม่ที่เพิ่งโผล่มาในรอบนี้ที่รอบก่อนๆไม่มีส่วนผลแพ้ชนะไม่มีใครปล่อยออกมาสักฝ่ายเดียวซึ่งเว็บการบินต่างประเทศเขาตั้งข้อสังเกตไว้ตรงจุดมากว่าการที่ไม่มีใครยอมปล่อยตารางคะแนนนั่นแหละคือคำตอบในตัวมันเองอยู่แล้วเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครชนะแต่มันเกี่ยวกับใครได้เข้าไปดูใกล้แค่ไหนต่างหากทางฝั่งของตัวนักวิเคราะห์การบินจีนคุณหวังเอี้ยนหนานบรรณาธิการนิตยสารความรู้ด้านการบินและอวกาศเขาให้สัมภาษณ์สื่อจีนไว้ว่าการที่ J14 บินออกไปวางกำลังนอกประเทศได้ขนาดนี้แปลว่าเครื่องรุ่นนี้สุกงอมและเชื่อถือได้แล้วในระดับใช้งานจริงแล้วการจับเครื่องขับไล่เครื่องเรดาร์บินได้เครื่องเติมน้ำมันกลางอากาศกับเครื่องลำเลียงยักษ์มามัดรวมเป็นชุดเดียวแบบนี้มันคือระบบวางกำลังนอกบ้านครบวงจรขนาดย่อมๆนะฮะไม่ใช่แค่เอาเครื่องบินสวยๆมาโชว์แล้วมีอีกจุดที่ผมว่าน่าสนใจกว่านั้นเดือนสิงหาคมเดือนเดียวเนี่ยกองทัพอากาศจีนไปฝึกพร้อมกัน3ที่ทั้งที่เบลารุสที่ไทยและที่อียิปต์นักวิเคราะห์ฝั่งเขาเองใช้คำว่านี่คือระยะเอื้อมที่เลยขอบเขตการป้องกันตัวเองไปแล้วสรุปง่ายๆก็คืออุดรธานีเนี่ยไม่ใช่งานเดียวแต่เป็น1 ใน 3เวทีที่เขากางแผนที่โลกแล้วปักหมุดพร้อมกันเอาละเก็บภาพนี้ไว้ในหัวก่อนเดี๋ยวเรื่องมันจะย้อนกลับมาตอนพูดถึงเครื่องลำเลียง Y20 ทีนี้มาถึงคำถามที่คนถามกันเยอะที่สุดทำไมไทยมี F16 เกือบ50 ลำแต่เอาไปฝึกกับจีนได้สักลำมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดปีนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ล็อกกันมาตั้งแต่การฝึกครั้งแรกปี 2558 แล้วBangkok Post เคยรายงานเอาไว้ว่ามีข้อตกลงระหว่างกองทัพอากาศไทยกับกองทัพอากาศสหรัฐที่ห้ามเอาเครื่องอเมริกัน2แบบคือ F16 กับ F5 เข้าร่วมฝึกกับจีนส่วนเว็บวิเคราะห์การทหารอย่าง The Diplomat ก็เขียนตรงๆว่าที่ไทยกันเครื่องพวกนี้ออกจากสนามฝึกก็เพื่อคลายความกังวลของวอชิงตันเรื่องข้อมูลเทคโนโลยีรั่วนั่นแหละกลไกการกดดันเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นจดหมายขู่หรอกนะฮะมันฝังอยู่ในสัญญาซื้อขายตั้งแต่วันแรกเวลาซื้ออาวุธอเมริกันมันจะมีเงื่อนไขติดมาว่าคุณต้องยอมให้เขาตามตรวจได้ว่าของอยู่ที่ไหนใช้ทำอะไรใช้กับใครถ้าไม่ทำตามอะไหล่ก็มีปัญหาการอัปเกรดก็มีปัญหาระบบเชื่อมข้อมูลมาตรฐานตะวันตกที่ติดอยู่บนเครื่องก็โดนล็อกได้พูดง่ายๆก็คือเหมือนซื้อรถมาแล้วศูนย์ยังถือกุญแจสำรองไว้อีกดอกนั่นแหละและเหตุผลที่ต้นเรื่องเขาชี้ไว้ก็ตรงจุดมากคือไต้หวันเองก็ใช้ F16 อยู่ถ้าลายเซ็นคลิ่งเรดาร์ของเครื่องแบบนี้ถูกเก็บไปนั่งแกะที่ปักกิ่งมันไม่ได้กระทบแค่ไทยมันกระทบทั้งเส้นช่องแคบเลยแล้วทำไมกริปปินถึงไปได้ทั้งที่ก็เป็นเครื่องค่ายตะวันตกเหมือนกันคำตอบมันตรงไปตรงมามากเพราะกริปปินเป็นของสวีเดนไม่ได้อยู่ใต้กฎคุมการส่งออกของอเมริกาวอชิงตันมีอำนาจตามสัญญาไปสั่งห้ามส่วนไอ้จุดที่อเมริกาห่วงจริงๆบนเครื่องลำนี้ก็คือระบบเชื่อมข้อมูลมาตรฐานนาโต้ที่ติดอยู่แล้วซึ่งอันนั้นกองทัพอากาศไทยปิดตายไว้อยู่แล้วเท่ากับต่างฝ่ายต่างจบอเมริกาได้สิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องออกหน้าไทยได้ไปฝึกโดยไม่ต้องเลือกข้างผมว่าเกมนี้ฝ่ายไทยเดินได้เนียนนะฮะและเพื่อความยุติธรรมต้องบอกไว้ด้วยว่าเรื่องแบบนี้มันสมมาตรกัน2ฝั่งปี 2567 อเมริกาก็ส่งเครื่องล่องหน F35 มาฝึกร่วมกับไทยในการฝึกอีกรหัสหนึ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันสรุปคือ2มหาอำนาจต่างก็ใช้ฟ้าเมืองไทยเป็นเวทีโชว์ของกันคนละรอบแล้วเราก็ยืนอยู่ตรงกลางแบบไม่ปฏิเสธใครสักฝ่ายข้ามมาที่ตัวเอกของงานบ้างคุณผู้ชมครับ J14 ที่บินมาลงอุดรรอบนี้มันคือรุ่นที่กองทัพจีนใช้เองจริงๆไม่ใช่รุ่นส่งออกแล้ว2อย่างนี้ต่างกันเยอะกว่าที่คิดตัวที่ต่างกันชัดที่สุดคือลูกยิงพิสัยไกล PL-15 รุ่นที่จีนใช้เองมีพิสัยเกิน200กิโลเมตรบางรายงานว่าไปได้ถึง300แต่รุ่นส่งออกที่ขายให้ต่างชาติสเปคที่บริษัทเขาประกาศเองตอนงานแสดงอาวุธคือ145กิโลเมตร145นะครับไม่ใช่200เพราะติดข้อตกลงระหว่างประเทศเรื่องการคุมเทคโนโลยีจรวดเขาส่งออกเกินนั้นไม่ได้เครื่องยนต์ก็คนละบล็อกระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็คนละชุด
แล้วทำไมของแบบนี้ถึงสำคัญเพราะเมื่อพฤษภาคมปี 2568 ตอนอินเดียกับปากีสถานปะทะกันสำนักข่าวรอยเตอร์สืบสวนแล้วรายงานว่า J-10C ของปากีสถานสอยเครื่องราเฟลของอินเดียร่วงอย่างน้อย1ลำด้วยการยิงจากระยะราว200 กิโลเมตรซึ่งเป็นระยะที่ฝ่ายวางแผนของอินเดียไม่คิดว่าจะโดนปากีสถานเองอ้างว่าสอยได้ถึง3ลำตรงนี้ยังเถียงกันอยู่ฝั่งอินเดียกับนักวิเคราะห์ยุโรปเขาโต้กลับว่าจรวดของราเฟลยังเหนือกว่าอยู่ดีเอาเป็นว่าตัวเลขยังไม่นิ่งแต่ที่นิ่งแล้วคือเครื่องรุ่นนี้เคยผ่านสนามจริงมาแล้วและมันบินอยู่เหนือหัวเรา12 วันปากีสถานเซ็นซื้อไป20ลำพร้อมลูกยิงราว240นัดมูลค่าราว 1,500 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 49,000 ล้านบาทส่วนกองทัพอากาศจีนเองมีเครื่องรุ่นนี้ประจำการอยู่ราว150ลำทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมว่าเป็นหัวใจของทั้งงานคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะว่าทำไมการปิดสวิตช์บางตัวมันถึงสำคัญกว่าการบินชนะอธิบายแบบบ้านๆนะเรดาร์ทุกตัวมันมีเสียงของมันเองเหมือนคนเราที่พูดคำเดียวกันแต่เสียงไม่เหมือนกันเรดาร์ก็มีจังหวะเคาะคลื่นมีความถี่มีลีลาการกวาดที่เป็นเอกลักษณ์ทีนี้ในเวลาฝึกหรือบินปกติกองทัพเขาจะใช้แค่โหมดธรรมดาแต่จะมีอีกชุดที่เก็บซ่อนไว้ในตู้เอาไว้เปิดวันสงครามจริงเท่านั้นเพราะถ้าเปิดโชว์เมื่อไหร่อีกฝ่ายก็เอาเครื่องดักฟังคลื่นมาอัดเสียงนั้นไว้ได้แล้วเอากลับไปทำเป็นสมุดพกรวมลายเซ็นเสียงของศัตรูวันไหนได้รบกันจริงเขาก็รู้ล่วงหน้าแล้วว่าเสียงนี้คือเครื่องอะไรต้องกวนสัญญาณด้วยสูตรไหนเพราะฉะนั้นที่กริปเพนของเราขึ้นบินโดยไม่กางไม้ตายออกมาไม่ใช่ความขี้ขลาดนะครับมันคือมาตรฐานที่ทุกกองทัพในโลกเขาทำกันของแบบนี้ใช้ได้ครั้งเดียวโชว์แล้วหมดค่าทันทีและมีเคสตัวอย่างระดับโลกที่ชัดมากตุรกีเนี่ยเป็นสมาชิกนาโต้ร่วมโครงการเครื่องบินล่องหน F-35 มาตั้งแต่ต้นแต่พอไปซื้อระบบต่อสู้อากาศยานรัสเซียมาตั้งในบ้านปุ๊บกลางปี 2562 อเมริกาเตะออกจากโครงการทันทีเหตุผลที่ทำเนียบข่าวให้ไว้ก็คือเครื่องล่องหนอยู่ร่วมชายคากับระบบเก็บข่าวกรองของรัสเซียไม่ได้เพราะมันจะถูกนั่งเรียนรู้ทุกวันจ่ายเงินไปแล้วแต่อดได้ของตรรกะเดียวกันเป๊ะกับที่ F-16 ของเราต้องนอนอยู่ที่โคราชตลอด12 วันเอาละกลับเข้าเรื่องส่วนอีกด้านหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือเครื่องลำเลียงยักษ์ Y10 ที่บินเข้ามาในนามภารกิจช่วยน้ำท่วมเขาฝึกจำลองอุทกภัยใหญ่ตั้งชุดแพทย์ลำเลียงคนเจ็บส่งกำลังบำรุงฟังดูเป็นงานบุญมากเลยใช่ไหมฮะแต่คือต้องเข้าใจอย่างนี้เนื้อในของภารกิจบรรเทาภัยพิบัติกับภารกิจส่งกำลังบำรุงในสงครามมันคือทักษะชุดเดียวกันเป๊ะขอเส้นทางบินผ่านน่านฟ้าประเทศอื่นลงจอดสนามบินที่ไม่ใช่ของตัวเองเติมน้ำมันขนของหนักลงตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวแล้วบินกลับต่างกันแค่ว่ากล่องที่ขนลงมาข้างในเป็นข้าวสารหรือเป็นกระสุนแต่ขั้นตอนเหมือนกันทุกกระเบียดและการซ้อมแบบนี้ทำได้ในนามมนุษยธรรมโดยไม่มีใครขวางได้เลยนี่แหละครับคือความคุ้มที่เขาได้กลับไปแบบไม่ต้องแย่งกับใครทีนี้ลองเอาไปวางทับกับที่ผมเล่าตอนต้นว่าเดือนเดียวเขาฝึกพร้อมกัน3ทวีปคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นภาพเดียวกับผมแล้วว่ามันคือการฝึกยืดแขนให้ยาวขึ้นเรื่อยๆมาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวคนไทยที่สุดมีประโยคนึงที่ถูกแชร์กันเยอะทำนองว่าถ้าเพื่อนบ้านซื้อเครื่องรุ่นนี้มาจริงเราก็ล็อกเป้าเป็นเหมือนกันฟังเผินๆเหมือนคำขู่แต่จริงๆมันคือสรุปงาน12 วันได้ดีที่สุดแล้วเพราะนักบินและเจ้าหน้าที่เรดาร์ของเราได้นั่งดูของจริงทุกวันได้เห็นว่าเครื่องรูปทรงนี้ขึ้นบนจอเป็นก้อนขนาดไหนเลี้ยวได้แค่ไหนไต่เร็วแค่ไหนเข้าเกาะยังไงข้อมูลพวกนี้เอาไปทำหลักสูตรฝึกได้หมดและเรื่องที่แสบที่สุดคือตัวที่เราเห็นเนี่ยเป็นรุ่นเต็มสเปคที่ปักกิ่งเก็บไว้ใช้เองส่วนของที่เพื่อนบ้านจะซื้อได้จริงคือรุ่นลดเกรดยิงได้ใกล้กว่าเกือบครึ่งเท่ากับเราไปนั่งดูตัวพ่อมาแล้ววันหลังมาเจอตัวลูกมันคนละเรื่องกันเลยนะฮะปรากฏว่าสภาพกองทัพอากาศฝั่งพนมเปญตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างที่เคยเล่ามีอากาศยานราว 24-25 ลำส่วนใหญ่เป็นเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องลำเลียงเล็กเครื่องบินขับไล่ที่ใช้การได้จริงคือ0ส่วนของใหม่ที่เพิ่งเข้าจริงไม่ใช่เครื่องบินแต่เป็นเรือรบติดจรวดจากจีนที่รับมอบลำแรกไปเมื่อต้นเดือนเมษายนปีนี้พูดง่ายๆก็คือทางน้ำเขาขยับก่อนทางฟ้าส่วนข่าวขอซื้อเครื่องบินรบนั้นยังเป็นแค่รายงานยังไม่มีลายเซ็นในสัญญาให้เห็นส่วนฝั่งเราล่าสุดเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากองทัพอากาศเตรียมของงบซื้อกริปเป้นรุ่นใหม่เพิ่มทีเดียว8ลำรวดแทนที่จะทยอยซื้อทีละ4ลำเพื่อเร่งให้ครบฝูง12ลำเร็วขึ้นเหตุผลก็ตรงไปตรงมาเพราะฝูง F16 รุ่นเก่าที่โคราชใกล้ถึงคิวปลดประจำการแล้วถ้าของใหม่มาไม่ทันช่องว่างมันจะโหว่พอดี12 วันที่อุดรธานีจบไปแบบไม่มีใครประกาศชัยชนะทั้ง2ฝ่ายยิ้มให้กันจับมือกันแล้วต่างคนต่างกลับบ้านพร้อมสมุดจดคนละเล่มที่ไม่มีใครยอมเปิดให้อีกฝ่ายอ่านแต่ถ้าวันหนึ่งเครื่องแบบนี้ไปจอดอยู่ที่สนามบินฝั่งตรงข้ามชายแดนเราจริงๆ
คนที่รู้จักมันดีที่สุดในประเทศนี้ก็คือนักบินของเราที่เพิ่งบินเคียงข้างมันมา 12 วันนี่แหละ